ちはエンディです。สวัสดีค่ะแพรวค่ะ今日はつくばエクスプレスの浅草駅にやってまいりました。ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สถานีอาซากุสะนะคะจากสายซึกุบะเอ็กซ์เพรสค่ะこの近くに美味しいタイ料理屋さんがいっぱいあるんですけれどもね。ใกล้ๆสถานีนี้นะคะก็มีร้านอาหารไทยอร่อยๆเต็มไปหมดเลยค่ะはい、今日はまず順番に行ってみたいと思います。วันนี้นะคะแล้วก็จะไปตามลำดับกันเลยนะคะまずね、1軒目はค่ะもう終わりました。แล้วเราก็ถึงร้านแรกแล้วนะคะนี่เลยค่ะすごいね、近いね。ร้านนี้ใกล้มากเลยนะคะนี่โอ้แค่ประมาณสัก多分ね、駅からใช่歩いてจากสถานีมานะคะประมาณ19เท่านั้นเองถึงหรือเปล่าเมื่อกี้ประมาณ19นะ近いね。ใกล้มากเลยค่ะじゃあ行ってみようか。ค่ะเราลองขึ้นไปดูกันเลยนะคะ原田ビル。おお、階段が急。บันไดชั้นนิดนึงนะคะ来ました。チムチュム。ウェルカムチムチュム。ยินดีต้อนรับจิ้มจุ่มค่ะじゃあお店入りましょう。ค่ะเข้าไปในร้านกันเลยนะคะこんにちは。お店はね、これ12人ぐらいですかね。ประมาณ12ที่นั่งนะคะカウンターも14人になる。でも大勢で来るとね、16人とかはที่เคาน์เตอร์มีเพิ่มอีก2ที่แต่ถ้าเกิดว่ามีคนเยอะจริงๆก็อ่านได้ทั้งหมดก็ประมาณ16ที่นั่งนะคะจริงๆก็มีต่อเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะなんかね、このお店はカレーのメニューで日本一になったらしいんですよ。ว้าวด้วยร้านนี้นะคะเมนูขึ้นชื่อก็คือไม่ใช่แกงนะคะแกงค่ะซึ่งนี่คือเป็นอันดับ1ของญี่ปุ่นเลยนะคะこれでしょ、これでしょ。แกงมัสมั่นนะもともとね、マスマンカレーはね、2011年ね、世界一になったんです。2011年私はประมาณ2015年に6ปีที่แล้วนะคะตอนนี้สุดยอดเลยค่ะすごいね。ใช่ということで、今日はこちらのチムチムさんのカレーを食べてみたいと思います。ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะลองมาทานเมนูแกงมัสมั่นของร้านจิ้มจุ่มกันดูค่ะイエーイ。เย้厨房入っていい？厨房。เข้าไปได้厨房まずいかな。まずいね。秘密だって。ค่ะเป็นความลับนะคะห้ามเข้าไปที่ห้องครัวนะトップシークレット。あ、もう来た。โอ้มาแล้วค่ะแกงมัสมั่นหูน่าทานมากๆเลยค่ะว้าว日本人のね、それもみんな好きで。ブラックマッサマンカレー。ブラックカオソイ。地獄の辛さまで。牛ステーキ。すごいな。これが気になるね。
ブラックマッサマンカレー。それでは食べてみたいと思います。 ค่ะเราจะมาลองทานกันดูนะคะ じゃあね、取り分けてあげますね。 โอเคเดี๋ยวเรามาแบ่งกันนะคะ じゃあまずご飯は少なめだっけ？ ค่ะเอาน้อยๆก่อนแล้วกันเนาะ うんうんね เริ่ม で จากข้าวก่อนแล้วก็ これね、 นี่โอ้โห これはおすすめのピーナッツとじゃがいもがまず置いて、 ค่ะ あ、 เดี๋ยว これ แก は งนะคะ 鶏肉だっけ？これ อัน 何 นี้ 肉 เป็น ですか？ เป็นไก่ใช่ไหมคะพี่สุรินทร์ค่ะนี่เป็นเนื้อไก่นะคะ おーとろとろ。 โอ้โหเข้มข้นมากเลยค่ะ う อ๋อ ん เพราะว่าคนไทยมีชาวมุสลิมเยอะนะคะ あ、ちょっとこのねソースもいた อ่ะ だ เอาซอสด้วยนิดนึงนะคะ ว้าวโอ้โหเข้มข้นมากๆเลยค่ะ じゃあ僕のも用意して。 โอเคค่ะ はい。 ต่อไปของเอ็มดี้นะคะ じゃあご飯また少なめにし ใส่ て。 ข้าวลงไปก่อน で นะคะ うわこれね、うんお肉がすごいよこれ。 โอ้โหเนื้อดูเนื้อสิคะ お โอ้ ー ชิ้นใหญ่มากโอ้ ほとそして、 แล้วก็ じゃがいもとピーナッツと ถั่วแล้วก็มันนะคะตามลงไปเลย ソースを。 แล้วก็ตามด้วยซอสค่ะโอ้โห おお。 อ่าสวยมาก それではいただきます。 ๆทานแล้วนะคะ まず僕はね、もうね全部ミックスでいっちゃうよもう。ピーナッツとじゃがいもと鶏肉とご飯。 ค่ะเราจะมิกซ์กันเลยนะคะ ทั้งมันทั้งเนื้อทั้งถั่วนะคะ うーん。アローイ。でんでん。美味しい。 สมกับเป็น 一発で決まりました。 สมกับเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นจริงๆเลยนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ 美味しいね。 อืม アロイポン。 ตกใจอร่อยมากค่ะ はい。 อืม いやこれね、 อืม 美味しい。 อร่อยมากๆเลยค่ะ うん。 อืม これはね、もう全部が美味しいね。鶏肉も美味しいし、 เนื้อไก่ก็อร่อยนะคะ อร่อยหมดทุกอย่างเลยค่ะ このタレだけでもうご飯何杯もいけちゃいますよ。 แค่น้ำซอสนี่ก็คือสามารถทานข้าวได้ไม่รู้กี่ชามต่อกี่จานต่อกี่จานเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เข้มข้นนะคะแล้วก็รสชาติแบบน้ำมันด้วยจี 本物の味、本場の味。うん。 รสชาติไทยมากๆเลยนะคะเข้มข้นมากอ๋อ もうね僕ね อืม 食べ終わりました。 โหเร็วมากเลยค่ะ 早い。もうね食べるよりも飲み込むっていう感じですね。美味 เรา しく ไม่ได้ て。 ทานนะคะดื่มเป็นเหมือนดื่มไปเลยนะคะกลืนเข้าไปเลย あっという間。 แป๊ も บ う เดียว ね เท่านั้นนะคะ 気がつくとあないみたいなね พอ。รู้สึกตัวอีกทีก็คือหมดไปแล้ว โอ้ หมดจานเรียบร้อยแล้วเอาต่อไหมคะอิน ま ดี้ だ คะ ね。は ยัง い。 มีอยู่นะคะ お願いします。 ค่ะ すみません。 ก็เป็นข้าวกับ タイ人女性優しいね。 จริงเหรอคะหญิงไทยใจดีใช่ไหมคะ うん、とてもいいです。 โอเคค่ะอืม うん。อืม これは อืม 何日ぐらい作ったやつなのかな。なんかよくね、作った後、うん1日2日置くと美味しくなるんだけど、これいつ作 ถ้า った เป็น んです กร か？ ณีแกงก็จะมีแบบว่าทำไว้แล้วก็ทิ้งไว้สักวัน2 วันมันก็จะอร่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถามว่าทำมากี่วันแล้วเหรอคะตัวนี้2 วัน やっ แต่ ぱ ว่า りだ。 ที่เนี่ยจะคือเราจะนึกเราจะแบบนิโคมิจิคังนานาน่าจิกันนิโจ อืม แล้วกระไก่กันเนี่ยすごいแล้วเราก็จะตัดส่วนที่แบบเป็นอะไรน้ำมันอ่ะเปรี้ยวมันอะไรเนี่ยอ พว อก ก หนังไก่อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ จะเอาออกคือที่ร้านนี้โคดาวอันนี้จะเอาออกแล้วก็ มากเลยค่ะ รู้สึกว่า อืม โคยูโคโตยารุโต うん。โทริโนมุเนนิคุでいいですね。 อืม うちはもうな肉がすごく柔らかいね。美味しいが一番だからね。なるほど。とヘルシーも一番。そ
แต่ก็โมทาเมนูฮิโตะว่ามีปีโมทะเลとかอยู่ อืม こだわりがあるんですね คือใส่ใจในทุกรายละเอียดมากเลยนะคะ จะไม่ใช้ส่วนหนังนะคะ แล้วก็จะใช้เนื้อส่วนที่เป็นน่องนะคะบริเวณสะโพกนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ดีนะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยใช่ไหมคะอืมค่อยๆแบบแล่อย่างละเอียดเลยใช่ไหมคะ ไม่เอามันสักนิดเลย ออกหมด ค่ะสุดยอดเลยค่ะ 心こもってからできそうるないですね脂肪がないん อื だ ม 健康のことも考えてますすごい感動しました感動ประทับใจมากค่ะทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ かในนี้ 美味しかった อร่อยมากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ ま คะ た来ます ขอบคุณค่ะ เราไว้มาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ